ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไฟท์คลับตอนที่5ครับผมวันนี้อยู่กับผมผู้ดำเนินรายการครูซสำหรับแขกรับเชิญวันนี้ทุกคนคงเห็นกันในหน้าปกแล้วนะครับผมทุกคนคงอยากรู้จักเขามากขึ้นแต่อดทนรอไว้นิดนึงครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีคนใหม่ของเรานะครับผมนั่นก็คือยาดม Peppermint Feel ครับที่มีส่วนผสมของ Peppermint Oil นะครับหอมอโรมาติกเป็นมิตรกับจมูกครับผมซึ่งบอกเลยว่าเวลาแข่งหรือเวลาซ้อมนะครับผมมีตัวช่วยเป็นยาดม Peppermint Feel นี่สำหรับน้องๆทุกคนนี้แบบว่าชื่นใจกันหมดเลยครับผมก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับผมจะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน VGT และ Thailand Split 2 กันสักหน่อยครับผมเรามาเริ่มถึงรายการ Valorant Challenger Thailand Split 2 ขอแสดงความยินดีกับทีมมิดนะครับที่ได้ชนะในรายการนี้ด้วยนะครับผมและตอนนี้ได้4ทีมไทยที่เข้าไปชิงชัยต่อในรายการ Thailand Ascension Qualifier Series คือทีม Fusen Mid Sharper และก็ Cercia ครับผมเพื่อหาตัวแทนไทยเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไปแข่งขันในรายการ Pacific Ascension ที่โตเกียวครับต่อมาย้ายมาสรุปเรื่องราวฝั่ง VCT ทั้ง4ลีกกันบ้างดีกว่าครับผมตอนนี้เราได้16ทีมที่ได้เข้าไปแข่งขันในรายการ Valorant Champion 2024 แล้วครับผมที่จะจัดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งได้แก่ PaperX DRX Gen.G และก็ Talon Esports ครับในโซนอเมริกานะครับก็จะมี Leviathan G2 Sentinels แล้วก็ Crew Esports ครับผม EMEA ก็จะมี Fnatic Team Heretics Vitality แล้วก็ Foot Esports ครับส่วน China จะมี Edward Gaming FunPlus Phoenix Bilibili Gaming แล้วก็ Trace Esports ครับแล้วก็สรุปเรื่องราวที่สำคัญไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมถึงช่วงเวลาที่เราพบกับแขกรับเชิญในวันนี้แล้วครับผมนั่นก็คือ2เพื่อนซีพริมมี่และจิตบอยนั่นเองครับผมครับจิตบอยครับเรียบ บอกเลยครับว่าครั้งนี้ไม่พิเศษไม่แพ้ตอนที่แล้วแน่นอนครับผมเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการแรกที่ทุกคนจะรู้จักกับพิมมี่กันมากขึ้นนะครับผมนอกจากในสตรีมและลีดเดอร์บอร์ดที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับพิมมี่กันก่อนเลยดีกว่าครับผมเราเริ่มเล่นเกมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเล่นเกม FPS เกมอื่นมาก่อนไหมเพราะว่าแบบฝีมือเราค่อนข้างแบบมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเล่นมานานแล้วครับเล่นแต่เด็กก็ลืมไปแล้วอะเล่นตั้งแต่ลืมไปแล้วนะครับผมครับ และเกม FPS อื่นนี่ก่อนหน้านี้มีเกมอะไรบ้างฮะก็มีเคาน์เตอร์ครับที่เล่นบ่อยๆแล้วก็เกมอื่นอีกเคาน์เตอร์เป็นหลักก็คือเรามาจากเคาน์เตอร์นะครับผมตอนที่เราขึ้นแรงค์ 1เนี่ยหลายซีซั่นติดต่อกันเนี่ยแล้วเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างก็ปกติครับเฉยชิลครับผมทั้งสองคนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ารู้จักกันยังไงแล้วแบบ first impression ตอนที่เราเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงเจอในทีเอสครับเล่นชวนมาเล่นแล้วก็กดแรงเดือนครับใครชวนไม่รู้ตอนนั้นแหละก็มาเล่นได้มาเล่นเดือนแล้วรับหรือว่าตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะโอ้2-3 ปีอ่ะใช่เราแต่ไม่เคยเจอหน้ากันเลยเพิ่งมาเจอช่วงที่แล้ว2 ปีปีที่ผ่านมาแล้วก็รู้จักกันแค่ออนไลน์นะไม่รู้จักกันในชีวิตจริงใช่ครับทั้งคู่นะครับผมขึ้นชื่อเรื่องฝีมืออยู่ละเราช่วยบอกเคล็ดลับความเก่งหน่อยได้ไหมครับว่าเราฝึกฝนยังไงไม่ได้ฝึกครับเล่นนะก็เหมือนกันก็เล่นไปเรื่อยไม่มีการไม่มีการโอเคเดี๋ยวขี้เกียจเด็กดีเว้ยดีจริงๆนะฮะก็ตามนั้นนะครับผมก็เล่นนะครับถ้าอยากเก่งก็เล่นยื้อเฉยไม่เก่งครับผมแต่ตอนนี้เริ่มไม่ขยันแล้วเล่นแล้วเหนื่อยเด็กเหนื่อยไวอ่ะตอนนี้เรารู้จักน้องคิวกันมากขึ้นแล้วนะผมเรามาพูดถึงว่าปัจจุบันบ้างเลยว่าตอนคิวอยู่ทารอนเนี่ยจากการที่เป็นเพื่อนกดแรงกันตอนนี้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมในลีกสูงสุดเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเรามาทารอนได้ยังไงแล้วก็เพราะอะไรถึงตัดสินใจมาแข่งวิทีมชวนครับมาเพราะอยากแข่งด้วยแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนครับแค่นั้นแหละครับแค่นั้นเลยนะครับผมเพราะพี่ทีมชวนโอเคง่ายวะเป็นคนไม่ยากครับผมแล้วตามตัวยากด้วยเด็ตามตัวยากนะครับพี่ทีมชวนนะครับแต่ไม่ได้บอกนะว่ากี่เดือนที่แล้วพี่ทีมชวนมา7 เดือนแล้วครับผมมาเดือนที่7ฟังดูง่ายตอนที่ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครั้งแรกรู้สึกไงบ้างครับปกติครับภาษาอังกฤษอ่ะดิ
เป็นไง ยากนิดนึง อย่างหนึ่งฟังไม่ออกไหมตอนแรก ก็ฟังเอาแต่มันก็พูดเร็วว่าบางทีก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องแล้วทำไงฮะ พี่ทีมก็บอกไง ก็เป็นการช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมก็บอกว่าต้องทำอะไรเป็นภาษาไทยนะครับผมก็ในซ้อมก็มีทั้งคู่ทั้งไทยทั้งอังกฤษครับมั่วๆกันไป อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมแมตช์ที่คิวเล่นเขาเรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่าของทีม เพราะว่าเป็นแมตช์ตัดสินว่าเราจะได้ไปแข่ง VCT Champion 2024 นะครับซึ่งคิวก็ได้เปิดตัวครั้งแรกในวันนั้นและเล่นเป็นที่ยอดเยี่ยมเลยทั้ง2แมตช์ยิงไปทั้งหมด52ตัวเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่คนจับตามองกันตั้งแต่แมตช์แรกนะครับผมหลังจากจบแมตช์แรกเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างที่ได้มาเล่นกับจิตบอยแอนด์เฟรนด์ สนุกครับ ครับผมสนุก ครับผม สนุกเนาะ ก็ไม่มีดีใจ ก็ดีใจครับที่ชนะครับ อ๋อแล้วก็แบบว่าตื่นเต้นไหม นิดนึงครับนิดนึง ตอนขึ้นไป ได้แล้วตอนขึ้นแต่คิดว่าถึงมันสั่นนะเนี่ย ก็ตอนขึ้นไปก็ ไปไหนนะไม่ขนาดนั้น ไม่พี่ ไม่ตื่นเต้นเนาะจากที่บอกไปนะว่าเราเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองเปิดตัวร้อนแรงกดดันไหม ก็กดดันนิดนึงครับมันแต่ไม่ได้ขนาดนั้น ก็แบบว่าก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ ใช่ แต่ว่าทุกคนก็แบบว่าเราก็คาดหวังกับตัวเองแต่คนอื่นคาดหวังก็ไม่ต้องไปแคร์ครับผมเราตัวเองดีกว่าสนใจตัวเอง อย่างเก่งก็เป็นผู้เล่นที่พัฒนาและทำผลงานมาได้ดีตลอดปีที่ผ่านมาเรารู้สึกกดดันบ้างไหม ก็กดดันนิดนึงถ้าแบบ พอแบบไปสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วจู่ๆมันแบบมันดรอปขึ้นมันก็แบบนั่นแหละ ใช่ครับกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันรู้ว่าลุงไม่ค่อยยิงครับ มันต้องยิงแทนลุงนะฮะ บอกวิธีการจัดการอารมณ์ตัวเองบนเวทีหน่อย แบบว่าตอนขึ้นไปแล้วแบบ ถ้าสมมุติเรารู้สึกตื่นเต้น หรือเราแบบเอ้ยไม่ชินกับเบาะไม่ชินกับอะไรอย่างเงี้ยเราแก้ปัญหาอย่างนั้นยังไง ก็ปรับบอร์ดแล้วก็ปรับเก้าอี้อ่ะ ปรับเก้าอี้นะครับผม เป็นคนง่ายๆครับผม มีปัญหาตรงไหนก็แก้ตรงนั้นนะครับผมอย่าไปคิดอะไรเยอะ แค่ถูกจุด มันแก้ให้ถูกจุดนะครับผม เก้าอี้ไม่ดีก็บ่นนะครับ ว่าเก้าอี้ไม่ดีจบไม่ซีเรียสนะครับผม เก่งมีอะไรอยากแนะนำเพื่อนที่เพิ่งมาแข่งเต็มตัวสักหน่อยไหมฮะ ก็ยิงเยอะ แนะนำก็คือยิงเยอะๆนะครับผมจะได้งานเราจะได้เดินง่ายนะครับผมเราจะได้เดินสะดวกได้อะไรบ้างวะ อีกไม่กี่วันก็ถึงรายการยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้แล้วนะครับผม Valorant อย่างเช่นรายการ VCT Champion 2024 นะครับ แล้วซึ่งถือว่าเป็นรายการ Global Tournament ครั้งแรกของทั้งสองคนเลย ก็ว่าได้นะ ถ้าไม่นับล็อกอินนะเก่ง รู้สึกไงบ้างที่ได้ไปแข่งในรายการ Global Tournament สักที่หลังจากที่เราแข่งมาในลีก1 ปีละ ก็รู้สึกดีใจแบบว่าเป็นไอรายการใหญ่แบบที่แบบได้คัดไปจริงๆอ่ะแบบก็รู้สึกดีแล้วก็แบบว่าหวังว่าผลงานมันจะออกมาดีได้เหมือนกัน เอาเราบ้าง ก็รู้สึกดีครับที่ได้เล่นรายการใหญ่ครับครั้งแรกสนุกครับ ยังไม่ได้ แต่แพ้ไม่ต้องโดนเลย เราจะรายการใหญ่เล็กกลางหรืออะไรแพ้ก็โดนหมดอะ ได้ครับ ซีเรียสตรงไหนครับไม่ซีเรียสครับผมเราตั้งใจทำให้เต็มที่ก็พอครับ ก็ ครับ อย่างที่เก่งบอกครับผมก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการแรกของเก่งที่คัดไปนะครับผมแต่สำหรับตัวผมเองก็เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นรายการแรกที่ได้คัดไปจากการที่อยู่ในลีกซึ่งถ้าพูดกันตามตรงก็รู้สึกว่าค่อนข้างยากกว่าสมัยก่อน เยอะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเหมือนกันสำหรับผมเองนะครับผมแต่ละคนมีเป้าหมายหรือคาดหวังยังไงบ้างกับรายการที่จะถึงนี้2แชมเปี้ยน ก็ได้แชมป์ครับไม่ก็ติดท็อป4 ก็ชนะเรวทานชนะทีชนะวิทาลิตี้แล้วก็เข้าเพลย์ออฟแล้วก็ไปเรื่อย โอนตรงวะ ก็เหมือนกันนะครับผมคุยกับน้องๆไว้ว่าอยากติดท็อป4ครับก็เป้าหมายทุกคนก็คงจะยังต่ำท็อป4ไปแพ้2 เกมแรกไม่เอานะ ๆก็ไว้ก่อน ตอนนี้ต้องกลับไทยเลยได้ คิดถึงกะเพราหมูกรอบแล้วดิช่วงเนี้ยกินบ่อยด้วย
อยากเจอทีมไหนครับผมแล้วว่าอยากเจอผู้เล่นคนไหนเป็นพิเศษไหมเพราะเดี๋ยวจะมีทุกทีมมาเนี่ย16 ทีมมารวมกันอยากเจอใครเป็นพิเศษไหมเราไม่เคยเจอเลยนี่ ไม่ครับก็ไม่รู้ว่าเล่นได้หมดเลยพี่แล้วเจอหมด ได้หมด มันต้องเจอหมดเยอะชนะแล้ว อยากเจอผู้เล่นเหรอหรือใคร ใช่ ทีม ผู้เล่น เล่น ทีมอะไรก็ เจอ ได้ แอดปาร์ตด้วยเนี่ย อ้าวได้เจอเลยขอมาก็ได้เจอ แม่เจอมาแล้วก็เลยขอเจอหน่อย เลือกไม่ได้เนี่ วั ย นวันแรกเลยดิ ว่าอยากเจอแบบตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่เคยเห็นตัวจริง ไม่ค่อยอะไร ไม่ค่อยชิวๆนะครับผมระดับเดียวกัน ไหลชนไหลเว้ย Top or flop? มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการไฟท์คลับในตอนนี้กันแล้วนะครับผม โดยปกติจะเป็นช่วง Top of Flop ใช่ไหมครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยใกล้จะถึงรายการใหญ่แบบนี้ อย่างเช่น VCT Champion นะครับผม ก็เราจะมาจัดเทียร์ลิสต์ทั้ง 16 ทีมกันดีกว่าครับ เนี่ยให้น้องๆจัดเทียร์ลิสต์กันดีกว่าครับผม เอาเลยลุย รีบจัดดิแล้วไง แล้วจะมีกูมา แล้วจะมีพวกมึงมาไหมกูเป็นผู้ดำเนินรายการ กูจัด เริ่มจาก เดี๋ยว นี่ก่อนที่หนึ่งของสายแบบของแต่ละภาค เป็นจี จีก่อนเลยไอ้เฮียแม่งโหดจัดไอ้สัส เอาเอสไป ไอ้เฮี ก่ ย อน แม่งเอาเอสไปเลยอะ แม่งโหดจัดอะกูไว้ก่อน อั อะ นทีมอะไรเอาแฟร์ตึกปะ เรียกอย่างงี้แหละเนี่ยดีเอ็กอะดีเอ็กมึงให้เท่าไหร่อะมึงชอบมันไหมเหรอ ยายให้เอ อ๋อ VLG อะ เอจีตัวบีก็เอาบีไปก่อน คือเฮียเหรอ ไม่รู้จักเอจีไงเอจีเอาเอแฟร์ตึกอะ อันติกกูว่าเอสว่ะมันยังเอสอยู่อะ เอาฟันแบบพัด วันพัดกูว่า B B เหรอ เอ้ยก็ B แบบว่าโหดกว่า VLG อะวันที่สอง BLG มันเอาวันเป็นที่หนึ่งอะเนี่ยเรียงลำดับอะ เนี่ย แล้วก็ฟุตเอปะฟุตไม่เอก็เอสอะเอาเลย A ปะ ฟุตกูว่าเอเหรอ น่าจะอยู่ไม่เอสอะ มันที่สี่อะ เอแล้วกัน ที่สี่ G2S นะ G2 กูว่าโหดเลยไอ้เหี้ย KRU อ่ะ KRU ก็ S ปะก็โหดเหมือนกัน เฮียยูกูว่ายังไม่เอ็ดว่ะ ไม่ก็ A อ่ะ เอ A รีประธานก็นั่นแหละไว้ก่อนไม่เจอใบ แม่งเอ็ดไปก่อนอะ เอเวอเรก S ปะ เป็นเล็กเอสปะเอสแหละ S จะเรียกเรียกว่า S S จะ เอ็ดหลายทีมนะวะไอ้เหี้ยคือว่า อันนี้ทีมอะไรอ่ะ เฮซีสปอร์ต ทีที่เราอาจจะได้เจอหรือเปล่า B แล้วกัน วิทยาตีก็ S B มันตอนนี้ก็โหดจัดอ่ะเทสติกก็ S S เยอะจังวะเนี่ยแล้วทีมนี้ แล้วก็ ทีมนี้เหรออ๋อ ไว้ก่อน ถ้าดูจากทรงตอนนี้ทีมนี้อาจจะมันมีน้อยกว่าดีไหมวะ ไว้ตรงนี้ถูกแล้วเนี่ยทำลงในตรงนี้เลยครับถูกต้องเรียบร้อยครับผมก็วันนี้เราจัดเทียร์ที่ก็เรียบร้อยแล้วครับผมครบเรียบร้อยตามนั้นเลยเราเป็นเทียร์ของตัวเองครับผมไม่อยู่ในเทียร์ลิสต์ด้วยซ้ำนะฮะเราหายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะก็เรียบร้อยแล้วครับวันนี้แต่ก่อนจะจบรายการนะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะครับอีกรอบหนึ่งก็คือยาดม Peppermint Fill นะครับและอย่าลืมตอนนี้เขามีเซ็ตชุดยาดมสายคล้องคอและแก้วน้ำ Peppermint Fill X Talon Must Have for Gamers นะครับผมโดยคลิกที่ลิงก์ในช่อง description ด้านล่างในคลิปได้เลยครับมีทั้งใน Shopee และ Lazada ครับผมวันนี้ไฟขับในตอนนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับผมต้องขอบคุณน้องพริมมี่แล้วก็จิตบอยที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามฟังแล้วก็ดูพอดแคสต์ของเราแล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากติดตามตอนต่อไปแล้วกด follow และ subscribe ทุกช่องทางของพวกเราด้วยนะครับทั้ง YouTube TikTok X Instagram และ Facebook เลยครับผมขอบคุณครับผม ได้ครับอย่าลืมกดไลค์